คนเช่าดีๆย้ายออกเพราะจัดการปัญหาเสียงดังไม่เด็ดขาดเรื่องนี้ปล่อยผ่านไม่ได้เลยค่ะพอมีคนแจ้งเรื่องเสียงดังเข้ามาส่วนใหญ่เราก็แค่เข้าไปเตือนหรือบอกให้เขาไปคุยกันเองใช่ไหมคะสุดท้ายคนที่ทนไม่ไหวก็คือคนเช่าดีๆของเราที่เลือกจะย้ายออกไปหาที่ที่สงบกว่าจริงๆแล้วปัญหานี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวคนเช่าเลยค่ะแต่อยู่ที่กฎระเบียบอาคารของเราที่ไม่มีมาตรฐานการจัดการที่ชัดเจนรองรับพอไม่มีการบันทึกเรื่องร้องเรียนที่เป็นระบบการจัดการมันเลยดูไม่จริงจังทำให้เราเสียโอกาสในการคัดกรองคนเช่าที่ดีไปโดยไม่รู้ตัวลองคิดดูนะคะถ้าเรายกระดับการจัดการให้เป็นระบบมากขึ้นเราจะรักษาคนเช่าดีๆและสร้างสังคมน่าอยู่ให้กับที่พักของเราได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ